สวัสดีค่ะทุกคน Merry Christmas จ้าวันนี้นะคะจัดใหญ่จัดเต็มมากเลยค่ะทุกคนตามใจปุ้ยตามใจปากวันนี้จะชวนทุกคนมากินตำเหลาทะเลรวมจ้ามีทั้งกุ้งนะคะมีทั้งหอยแล้วก็มีหมึกนะคะแล้วก็ผักวันนี้นะคะมีถั่วพลูผักสลัดแล้วก็แตงกวาจ้าแล้วก็มีขนมจีนมาด้วยหน่อยนึงจะได้ไม่แสบท้องค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะฝากเพื่อนๆนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะคะไปจ้าทุกคนกุ้งตัวใหญ่มากทุกคนดูจัดหนักจัดเต็มวันคริสต์มาสนะคะนี่วิธีการทำนะคะอยู่ในช่องเข้าครัวยั่วเธอฝากติดตามกันด้วยนะคะโรยสตอลงไปเลยจ้าเมื่อตอนที่ตำนะคะใส่ไปบ้างแล้วอันนี้เอามาโรยไปตลาดนั้นมาทุกคนมีแต่ของสดๆเยอะมากทั้งกุ้งหอยปูปลาหิวมากนะคะทุกคนเนี่ยไปตลาดก่อนจะกลับมาก็สายแล้วปกติเป็นคนชอบกินอาหารทะเลอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะกุ้งเพราะฉะนั้นคลิปส่วนมากก็จะมีแต่กินกุ้งนะคะทุกคนไหวไหมเนี่ยไม่ไหว2 ตัวใส่มะกอกว่ากระเทียมโทนเมื่อเช้าไปหาหอยแครงไม่มีตัวใหญ่ๆเลยอะน่าจะตัวเล็กมาอันนี้ทุกคนปูแป้นดองนะคะตัวเล็กๆแต่มันมากๆทุกคนมะเขือม่วง
ไปจ้ากุ้งตัวใหญ่จนปากลำคำมากเลยไปจ้าขีดละ30 บาทนะคะทุกคนปูแป้นมันมากเสียดายหอยตัวเล็กไปหน่อยเริ่มเผ็ดแล้วทุกคนเริ่มเผ็ดมากแล้วเอาเส้นใส่บ้างเผ็ดมากเดี๋ยวแสบท้องนะคะเผ็ดมากจริง
กินกุ้งอีกตัวหนึ่งทุกคนไปจ้าวันนี้จัดหนักจัดเต็มจริงทุกคนทั้งเผ็ดเอาละค่ะทุกคนอิ่มนะทั้งเผ็ดมากด้วยวันนี้สำหรับวันนี้นะคะตามใจปุ้ยตามใจปากต้องลาไปก่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะคะเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายจ้า